ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมช่องละอองชาแนลนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะท่านผู้ชมซึ่งถนนไปทางนู้นก็เป็นทางไปวัดเทพชัยมงคลนะคะนี่นะคะบรรยากาศรอบหมู่บ้านขยงนะคะท่านผู้ชมยามเย็นก็จะอากาศก็จะดีหน่อยนะคะท่านผู้ชมไม่ค่อยร้อนเนาะค่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนบรรยากาศให้ดูนะคะเพราะว่าอยู่แต่กับวัดทุกวันเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศให้ชมบ้างนะคะเนี่ยนะคะทางไปหมู่บ้านขยงของเรานะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็ขอฝากช่องละอองชาแนลไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบริเวณรอบบ้านของแอดนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะตรงนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้แอดจะมีสูตรหวยเด็ดๆจากพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะคะซึ่งแอดได้ขออนุญาตมาแล้วนะคะท่านผู้ชมแอดอยากจะมาลงคลิปให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะคะเผื่อว่าอาจจะมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะก็อยากจะสรรหาคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะเดี๋ยวแอดจะพาไปชมพร้อมกันนะคะเนี่ยนะคะตรงนี้ก็เป็นต้นสตอนะคะท่านผู้ชมปลูกไว้มา4-5 ปีแล้วนะคะก็กำลังออกดอกนะคะตรงนั้นก็เป็นต้นมะขามหวานนะคะนี่นะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะตรงนี้ก็เป็นบ้านของแอดเองนะคะท่านผู้ชมรกมากค่ะไม่ค่อยมีเวลาทำเลยค่ะวันไปอยู่แต่วัดทุกวันค่ะท่านผู้ชมก็อยากจะสรรหาคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะก็เลยต้องดิ้นรนไปหาทุกวันนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะตรงนี้ก็เป็นต้นเงาะนะคะท่านผู้ชมก็กำลังออกดอกนะคะก็ได้พันธุ์มาจากจังหวัดสุราษฎร์นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะเอามาปลูกที่บ้านก็ประมาณ4-5 ปีเหมือนกันนะคะก็กำลังออกดอกคาดว่าน่าจะได้กินปีนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะตรงนั้นก็เป็นต้นลำไยนะคะลำไยแล้วก็จะมีต้นมะม่วงเขียวเสวยแล้วก็กำลังติดลูกอยู่นะคะท่านผู้ชมตรงนี้ก็เป็นต้นชมพู่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะต้นชมพู่นี่นะคะแอดจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูสูตรหวยพร้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชมก็แอดก็ได้จดมาไว้แล้วนะคะแต่ว่าคุณพี่ไม่อยากจะให้ถ่ายคุณพี่นะคะก็เลยได้จดตัวเลขมาให้แอดได้ถ่ายลงคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะสูตรหวยของคุณพี่นะคะเข้ามาเป็น10 งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณพี่ก็ไม่ค่อยจะบอกใครนะคะก็บอกแอดก็เลยขออนุญาตคุณพี่นำมาลงคลิปเพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะสูตรหวยของคุณพี่นะคะเป็นของพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะคะคุณพี่ใจดีค่ะอยากจะแบ่งปันโชคลาภนะคะก็เลยอนุญาตให้แอดนำมาลงคลิปในวันนี้นะคะเพราะว่าเข้ามาเป็น10 งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาคุณพี่ก็ให้มานะคะแต่ว่าไม่ได้จดให้นะคะงวดนี้ก็เลย
จดมาให้แอดได้นำมาลงคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะเนี่ยนะคะ เมื่องวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 63เนาะช่วงนั้นเลขล่างก็จะออก94นะคะท่านผู้ชมแล้วคุณพี่ก็จะไล่ลงมาก็จะได้50กับ8 50กับ38นะคะก็จะเข้าเลขบนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อวันที่1 มีนาก็จะออก938แล้วก็98นะคะก็จะเข้าตัวบนนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเมื่อวันที่1 มีนาเลขล่างก็จะออก98และคุณพี่ก็ไล่ลงแล้วก็จะได้อยู่ที่54แล้วก็32นะคะให้ท่านผู้ชมจับคู่เอานะคะว่าจะชอบคู่ไหนนะคะเพราะว่าเนี่ยนะคะที่วงกลมให้ดูนะคะคือตัวเลขที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมจับคู่เอานะคะว่าจะชอบคู่ไหนบ้างนะคะเพราะว่าเข้าทุกงวดจริงๆค่ะท่านผู้ชมแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมและ FC ของแอดมีโชคไปกับคุณพี่นะคะก็เลยนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้นะคะ54กับ32นะคะจับคู่เอาได้เลยนะคะว่าจะชอบคู่ไหนบ้างนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ไม่ต้องจับเยอะเลยนะคะก็แค่38ก็ถูกบนนะคะท่านผู้ชมอันนี้แอดก็ว่าน่าจะ32หรือไม่ก็42หรือไม่ก็52ก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะอยากจะให้มีโชคไปด้วยกันนะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้เนาะท่านผู้ชมเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับโชคและวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคตรงตอมะม่วงนะคะท่านผู้ชมซึ่งจุดนี้ก็เคยมีเหตุขึ้นเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะเพราะว่าจุดนี้ก็เคยให้โชคมาแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูอีกรอบนะคะว่าจะเห็นตัวไหนกันบ้างนะคะให้ท่านผู้ชมส่องไปกับแอดนะคะเผื่อว่าอาจจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะเดี๋ยวแอดจะส่องใกล้ๆนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมไม่ได้ลูกแป้งอะไรเลยนะคะแค่เดินมาอยู่ดีๆเมื่อกี้แอดก็มองเห็นตัวเลขขึ้นชัดมากค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะตรงจุดนี้ให้ท่านผู้ชมส่องไปกับแอดนะคะว่าจะเห็นตัวไหนกันบ้างนะคะตรงจุดนี้แอดมองเห็นเป็นเลข8นะคะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นเลข7ค่ะแอดมองเห็นเป็น8กับ7นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงจุดนี้ก็มีใบหน้าด้วยนะคะไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะนี่นะคะจุดนี้ก็มองเห็นใบหน้าชัดมากค่ะท่านผู้ชมมีตามีปากนะคะก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าเจ้าแม่ผีเรือล่มจะโผล่มาให้โชคกับตอเห็ดก็ได้นะคะกับตอมะม่วงนะคะจากจุดที่เคยมีเห็ดขึ้นเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะเพราะว่าจุดนี้ก็เคยให้โชคมาหลายงวดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะตัวเลขชัดมากครับตรงนี้เป็นเลข8ตรงนี้เป็นเลข7นะคะ
ใบหน้าก็ชัดค่ะแต่ว่าแอดมองเห็นอีกที่หนึ่งนะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ครับอยู่ฝั่งนี้ก็มองเห็นเป็น8 กับ 5นะคะท่านผู้ชมเห็น2ที่นะคะไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะให้ท่านผู้ชมส่องไปกับแอดนะคะว่าจะเห็นตัวไหนกันบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้แอดมองเห็นเป็นตรงนี้เป็น8 กับ 7ตรงนี้เป็น8 กับ 5นะคะท่านผู้ชมใบหน้าก็ชัดมากค่ะให้ท่านผู้ชมส่องไปกับแอดนะคะมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแอดและเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ